คุณกำลังมองหาความสงบจากการรอให้พายุหยุดอยู่หรือเปล่าหลายคนเข้าใจผิดว่าความสงบคือการไม่มีปัญหาไม่มีเสียงด่าหรือไม่มีงานหนักแต่ลองเปรียบตัวคุณเป็นมหาสมุทรทรที่ลึกซึ้งดูบนผิวน้ำอาจจะมีคลื่นยักษ์และพายุโหมกระหน่ำแต่ถ้าคุณดำดิ่งลงไปลึกพอที่นั่นจะมีความเงียบสงัดและมั่นคงอยู่เสมอการตื่นรู้คือการฝึกดำดิ่งลงสู่พื้นที่ว่างในใจท่ามกลางเสียงแตรรถและกำหนดงานที่เร่งรีบวินาทีที่คุณพบจุดนิ่งภายในตัวคุณโลกภายนอกจะทำอะไรคุณไม่ได้อีกต่อไปท่ามกลางพายุของชีวิตในวันนี้คุณได้กลับลงไปพักผ่อนในมหาสมุทรที่ลึกซึ้งของตัวเองบ้างหรือยัง